ดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำสลามกันนะคะก็จะไม่แนะนำอุปกรณ์นะก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะคือเรารีบมากขั้นตอนแรกเราจะใส่กาวเข้าไป3ช้อนเลยนะคะ3ช้อนช้อนนะคะจากนั้นเราจะใส่เป็นโลชั่นลงไปใส่ลงไป5ช้อนนะคะ3ช้อนค่ะพอใส่โลชั่นลงไปแล้วจากนั้นเราจะใส่น้ำ5ช้อนนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะอันนี้เป็นสูตรสมูทตี้ที่เราได้รีวิวไปครั้งก่อนนะคะแล้วก็ใส่สบู่รักลงไปครึ่งช้อนค่ะจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยนะคะพอคนเข้ากันแล้วเราจะใส่สีค่ะอันนี้เป็นสีเหลืองคิงคองนะคะใส่ไป5 หยดนะคะอันนี้ผสมไม่เข้มข้นนะคะมันก็เลยถ้าใส่ไป5 หยดนะคะมันจะอ่อนมากค่ะนี่มันอ่อนจากนั้นเราจะใส่น้ำยาสลามลงไปเลยนะคะเหลือนิดเดียวค่ะอันนี้คือเมื่อกี้นะคะช้อนมันหักก็เลยเปลี่ยนช้อนใหม่เป็นแล้วนะคะใส่แค่ช้อนเดียวก็เป็นแล้วนิ่มมากๆเลยนะคะสูตรสมูทตี้อันนี้ที่เราได้รีวิวครั้งก่อนนะคะจิ้มฟินด้วยค่ะยืดด้วยนะคะแล้วก็ดึงด้วยนี่นะคะมันจะดึงมากสีก็สวยด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ